สวัสดีครับทุกท่านพบกับผมกัปตันเทรดดิ้งคนเดิมนะฮะในหัวข้อของวิดีโอนี้กัปตันจะมาพูดถึงการแบ็กเทสผ่านแพลตฟอร์ม TradingView นะฮะพร้อมทั้งหลายสิ่งหลายอย่างที่เราอาจจะยังไม่รู้แล้วเราจะได้รู้วิธีในการเริ่มแบ็กเทสคลิปนี้มีประโยชน์แน่นอนครับผมแต่ก่อนที่เราจะเริ่มฟังกัปตันขออนุญาตขอบคุณ Broker MyTrade ผู้สนับสนุนของคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะฮะBroker MyTrade เป็น Broker Trade Forex ที่มีใบอนุญาตจัดเต็มสัญชาติออสเตรเลียมีสินค้าให้เราเทรดมากมายไม่ว่าจะเป็น Forex หุ้นสหรัฐทองคำน้ำมันและที่สำคัญยังมี Bitcoin ให้เทรดและ Ethereum และก็สินค้าอื่นๆอีกมากมายกว่า100ชนิดด้วยครับผมการแบ็กเทสคืออะไรการแบ็กเทสคือชื่อวิธีการหรือการทดสอบเทคนิคกลยุทธ์การเทรดของเราโดยใช้ข้อมูลกราฟในอดีตหรือกราฟที่ผ่านไปแล้วเพื่อมาทดสอบโดยการแบ็กเทสมีจุดมุ่งหมายคือทดสอบปรับปรุงพัฒนาทักษะการเทรดของเราให้เราเนี่ยสามารถฝึกและทดสอบได้ในระยะเวลานานๆหลักเดือนหรือหลักปีโดยย่อให้เหลือแค่หลักชั่วโมงหรือหลักวันผ่านฟังก์ชันของ TradingView ก็คือ Bar Replay นะฮะอีกทั้งการแบ็กเทสยังช่วยให้เทรดเดอร์หาค่าสถิติต่างๆที่เรานำไปทดลองเช่นหากเราอยากจะทดสอบเทคนิค Demand Supply โดยทำการทดสอบด้วยคู่เงิน EUR USD ในกรอบเวลา H4 เป็นระยะเวลา1ปีเพื่อที่จะดูว่าเทคนิค Demand Supply เนี่ยนำมาใช้กับ EU เนี่ยมันมีผลอัตราชนะเท่าไหร่แล้วมีการเคารพแนวรับแนวต้านของ Demand แค่ไหนหรือเราอยากจะทดสอบในผลิตภัณฑ์ที่เป็นทองคำเราอยากจะดูว่า Demand Supply ใน H4 ของทองคำเนี่ยใน1ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันทะลุแหกไปกี่ครั้งมันชนะกี่ครั้งเราสามารถทำแบบนี้ได้อันที่จริงแล้วการแบ็กเทสเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องทำที่ TradingView อย่างเดียวนะฮะเราสามารถทำที่อื่นได้ไม่ว่าจะเป็น MT4 หรือโปรแกรมอื่นๆแต่เท่าที่กัปตันลองมาเนี่ยTradingView จะสะดวกที่สุดเราไม่ต้องไปโหลดข้อมูลกราฟย้อนหลังแล้วมานั่งติดตั้งเองมาเรียบเรียงเองบางที่ก็ต้องเสียค่าโหลดข้อมูลแบบเป๊ะๆอีกแต่ TradingView เนี่ยเราสามารถแบ็กเทสได้เลยครับฟรีแต่มีข้อจำกัดคือในกรณีเวอร์ชันฟรีของ TradingView เราสามารถแบ็กเทสได้แค่ Time Frame Daily หรือ Day 1เท่านั้นถ้าเราอยากแบ็กเทส Time Frame อื่นๆเราต้องสมัครเป็นสมาชิกไม่ว่าจะเป็นรายเดือนหรือรายปีซึ่งกัปตันรับรองว่ามันคุ้มมากๆครับผมคลิปวิดีโอนี้สนับสนุนโดย Broker Trade Online MyTrade Broker สัญชาติออสเตรเลียถือใบอนุญาตกำกับหลักทรัพย์และการลงทุน ASIC ของออสเตรเลียและยังมีใบอนุญาตหน่วยงานด้านการเงินของเกาะเคแมนด้วยกัปตันได้ตรวจสอบข้อมูลใบอนุญาตให้พวกเราแล้วนะฮะพบว่ามีการจดทะเบียนและควบคุมอยู่จริงแพลตฟอร์มของ MyTrade สามารถเทรดได้ทั้ง Forex Bitcoin Ethereum หุ้นสหรัฐทองคำน้ำมันดัชนีและสินค้าอื่นๆอีกมากกว่า100ชนิดBroker MyTrade เคยได้รับรางวัลและการยอมรับมาแล้วทั่วโลกฝากเงินถอนเงินก็ง่ายมีให้เลือกหลายช่องทางและยังมีแพลตฟอร์มการเทรดของตัวเองเทรดง่ายไม่ซับซ้อนอีกทั้งไม่มีคอมมิชชั่นและมีเลเวลเลทให้เราเลือกหลายเท่าสนับสนุนกัปตันด้วยการเทรดโบรกเกอร์ดีๆเปิดบัญชีได้ทั้งมือถือใน iOS และ Android หรือเว็บไซต์ถ้าเราอยากเปิดบัญชีกดลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับผมการแบ็กเทสแบ่งออกเป็น3ประเภทหลักๆประเภทที่1การแบ็กเทสด้วยสายตาการแบ็กเทสด้วยสายตาก็คือการที่เราเลื่อนกราฟกลับไปในอดีตในช่วงเวลาที่เราอยากจะดูหรือช่วงเวลาที่เราต้องการโดยที่เราไม่ได้กดรีเพย์กราฟแต่อย่างใดเราแค่เลื่อนด้วยเมาส์กับสายตาจุดประสงค์ของการแบ็กเทสด้วยสายตาก็คือให้เราฝึกวาดกราฟที่ผ่านไปแล้วสมมติว่าเรากำลังเรียนเทคนิค Demand Supply มาใช่ไหมเราก็กลับไปวาด Demand Supply กราฟในอดีตที่มันเกิดขึ้นแล้วโดยเราเนี่ยสามารถแยกออกเป็นเช่นเรากำลังเรียน Demand Supply เราก็จะไปวาดประเภท Rally Base Rally สัก100ภาพ Rally Base Drop สัก100ภาพจุดประสงค์ก็คือเพื่อให้เราเนี่ยเกิดการจดจำสมองและกล้ามเนื้อจดจำเวลาเราเห็นเทคนิคใดเทคนิคหนึ่งที่เราฝึกมาเยอะๆเราสามารถมองออกได้ง่ายกว่าในกรณีที่เราไปเรียนที่ไหนมาก็ตามแต่ถ้าเราไม่ได้ทำสิ่งนี้เนี่ยถ้าเราไม่ได้ลองลงมือทำเองเนี่ยเราก็จะดูไม่ออกว่าอันไหน Demand Supply อันไหน Rally Base Drop อันนี้คือกรณีตัวอย่างตรงนี้สามารถไปปรับใช้กับเทคนิคอื่นๆได้เช่นเราไปเรียนเรื่อง Harmonic มาเราก็สามารถแยกว่าตรงนี้ Harmonic Bullish Band Bearish Band ตัวละ100ภาพแล้วเราก็วาดมันลงไปแล้วอย่าลืมเขียนทุกอย่างลงไปด้วยเช่นตรงนี้เป็น Rally Base Drop เขียนให้มันรายละเอียดชัดๆเพื่อที่เราจะได้กลับมาเปิดดูแล้วสายตาและสมองเราเกิดการจดจำเวลาเราไปหน้างานจริงๆเนี่ยเราสามารถดูออกได้โดยไม่ยากเลยการแบ็กเทสประเภทที่2ก็คือการแบ็กเทสแบบเดี่ยวก็คือการที่เราเนี่ยนำเทคนิคใดเทคนิคหนึ่งที่เราได้เรียนมาหรือไปศึกษามาเอามาทดสอบแยกทีละ1เทคนิคเช่นเราไปเรียนเรื่องแนวรับแนวต้านมาเราก็จะใช้ฟังก์ชันของ Bar Replay ของ TradingView เนี่ยย้อนกราฟไปในอดีตวันที่เราต้องการแล้วเราก็กดเพย์กราฟโดยในการกดเพย์เนี่ยเราจะหาเงื่อนไขเฉพาะเทคนิคที่เราไปเรียนมาเช่นแนวรับแนวต้านเราก็จะเขียนแนวรับแนวต้านลงไปในกราฟเท่านั้นตรงนี้เนี่ยเพื่อจุดประสงค์ในการทดสอบว่าเทคนิคใดเทคนิคหนึ่ง
บนผลิตภัณฑ์ใดผลิตภัณฑ์หนึ่งในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งก็คือ time frame เทคนิคนั้นเนี่ยมีการตอบสนองต่อกราฟอย่างไรเช่นผมนำแนวรับแนวต้านของ horizontal เนี่ยไปทดสอบในคู่ EUR USD จำนวน 6 เดือนโดยใช้ time frame 4 ชั่วโมงเมื่อผมเจอแนวรับแนวต้านที่เป็นเส้นแนวนอน horizontal เนี่ยผมก็จะวาดมันลงไปแล้วคอยดูว่าราคามาถึงเนี่ยมันมีการกลับตัวแค่ไหนอย่างไรตรงนี้เราสามารถแบ็กเทสเวลาหลายเดือนหลายปีเลยแล้วแต่เราต้องการยิ่งเยอะยิ่งดีแต่กรณีนี้เนี่ยเราเนี่ยต้องแบ็กเทสด้วยสายตามาจนทำนานแล้วก่อนเพราะว่าไอการทดสอบแบบนี้เนี่ยแบ็กเทสแบบเดียวเนี่ยมันก็เหมือนการเทรดหน้างานจริงเพียงแต่ว่ามันไม่มีอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องแล้วมันสามารถย่อเวลาได้แค่เรากดย้อนกราฟแล้วกดเพย์เราก็เริ่มแบ็กเทสได้เลยการแบ็กเทสประเภทที่3ก็คือการแบ็กเทสเป็นระบบตรงนี้จะเหมือนกับข้อ2ที่เราเนี่ยไปแบ็กเทสมาเป็นแบบเดี่ยวๆเพื่อหาค่าสถิติต่างๆของเทคนิคที่เราไปเรียนมาแต่การแบ็กเทสประเภทที่3เนี่ยเราจะนำทุกเทคนิคที่เราเรียนมาเป็นระบบของเราแล้วเราจะทดสอบทั้งระบบยกตัวอย่างในกรณีของระบบกัปตันจะใช้ระบบ Demand Supply Chart Pattern Rejection ยกตัวอย่างแค่3อย่างกัปตันก็จะนำระบบตรงนี้เนี่ยมาสร้างเป็นกลยุทธ์ก่อนว่ากัปตันเนี่ยมีเงื่อนไขในการเข้าเทรดอย่างไรมีเงื่อนไขในการออกจากเทรดอย่างไรมีเงื่อนไขในการเลื่อน stop loss อย่างไรมีเงื่อนไขในการกำหนด RR อย่างไรซึ่งระบบเทรดของเราเนี่ยมันจะประกอบไปด้วยสิ่งต่างๆเหล่านั้นซึ่งเราต้องมีระบบเทรดก่อนเพื่อที่เราเนี่ยจะได้นำไปทดสอบผ่านบาร์รีเพย์ของ TradingView ได้ตรงนี้เนี่ยจะเปรียบเหมือนเขาเรียกว่าท่าไม้ตายของ TradingView เลยคือเราเนี่ยสามารถใช้เวลาวันละหลายๆชั่วโมงหรือกี่นาทีก็ได้ตามที่เราต้องการมาแบ็กเทสระบบเราจนกว่าเราเนี่ยจะมีค่าสถิติที่เราพอใจการแบ็กเทสเนี่ยเวลาเราแบ็กเทสเราก็จะเก็บข้อมูลต่างๆด้วยว่าเราเนี่ยจากเดือนมกราไปกุมภาเนี่ยเราแบ็กเทสด้วยระบบของเราเนี่ยในไทม์เฟรมไหนในกรอบเวลาไหนในผลิตภัณฑ์ไหนแล้วเรามีอัตราชนะเท่าไหร่ RR เท่าไหร่เราทำแบบนี้สัก1ปีหรือ2ปีโดยที่เราเนี่ยนั่งกดบาร์รีเพย์ใช้เวลาน่าจะไม่เกิน 1-2 วันในการแบ็กเทส1ปีทีนี้เมื่อเราได้ค่าสถิติในอดีตมาแล้วเนี่ยเราก็นำมาคำนวณดูว่าวินเรทอัตราชนะ RR ของเราเนี่ยเป็นที่พอใจไหมถ้ายังไม่เป็นที่พอใจเราก็นำระบบที่เราสร้างมาเนี่ยไปปรับปรุงเช่นเมื่อกี้ของกัปตันมี Demand Supply มี Chart Pattern มี Rejection แต่ปรากฏว่าหน้างานจริงเนี่ยเวลาเทรดในแบ็กเทสเนี่ยDemand Supply โดนทะลุบ่อยมาก SL บ่อยมากจากการทดลองเราก็ต้องมาหาสาเหตุว่ามันเกิดอะไรขึ้นเช่นถ้ามันแหกบ่อยอย่างนี้กัปตันก็คิดว่ามันน่าจะขาดการยืนยัน confirmation จุดเข้ากัปตันก็ไปหาวิธีที่จะมา improve หรือแก้ไขพัฒนาตรงนี้กัปตันก็จะไปหาสัญญาณยืนยันอย่างอื่นเช่นมันเกิด divergence ก่อนบริเวณแนวรับอะไรอย่างนี้หรือมัน break structure ก่อนเราก็เพิ่มเงื่อนไขเข้าไปอีกตรงนี้มันอยู่ที่ว่าระบบเราเป็นแบบไหนแต่มันสำคัญคือเราเนี่ยต้องเกิดการแบ็กเทสก่อนที่เราจะนำไปเทรดนะฮะคือเดโมเนี่ยสำหรับกัปตันมองว่ามันไม่ได้ให้อะไรเราเลยมันให้แค่เรารู้ว่าปุ่ม buy กดยังไงปุ่ม sell กดยังไงแต่แบ็กเทสให้อะไรได้มากกว่านั้นแล้วใช้ระยะเวลาน้อยกว่าเราทดสอบมันไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอค่าสถิติที่พอใจตรงนี้ก็เลยเป็นที่มาของการแบ็กเทสนั่นเองกฎและเทคนิคในการแบ็กเทสไม่ว่าเราจะเป็นแบ็กเทสแบบเดียวหรือเป็นระบบให้เราปฏิบัติเหมือนการเทรดจริงทุกประการให้เทรดแบบเอาจริงและซื่อสัตย์กับตัวเองอย่าหลอกตัวเองไม่อย่างนั้นเราจะไม่ได้อะไรจากการแบ็กเทสแล้วการแบ็กเทสเนี่ยแบบระบบเราต้องมีเงื่อนไขไม่ว่าจะเป็นจุดเข้าจุดออกหรือจุดตัดขาดทุนทุกอย่างต้องเป็นระบบเป็นเงื่อนไขมาก่อนแล้วจึงจะมาแบ็กเทสแบบระบบเราสร้างมันขึ้นมาก่อนแล้วค่อยมาทำถ้ายังไม่เป็นระบบเราก็จะไม่มาทำยกตัวอย่างกัปตันใช้ระบบ Demand Supplyกัปตันจะใช้เทรนด์เป็นตัวกำหนดทิศทางเช่นเทรนขาลงกัปตันก็จะหาเฉพาะซัพพลายเงื่อนไขการเข้าก็คือรอให้ราคาเนี่ยกลับมาทดสอบซัพพลายแล้วให้ยืนยันด้วย rejection ถ้ามี rejection เราจะเซลล์แต่ถ้าเราไปดู RR แล้ว RR มันน้อยกว่า1:1กัปตันก็จะไม่เข้าเทรดแล้วการวาง SL ของกัปตันเนี่ยจะวางไว้เหนือหรือใต้ Demand Supply ไปประมาณ 10-20 จุดตรงนี้เป็นการยกตัวอย่างในการเข้าเทรดถ้าเราไปเทรดจริงๆเป็นระบบแล้วมันไม่มีสิ่งนี้ไม่มีในเงื่อนไขตรงเนี้ยเราก็จะไม่ทำในระหว่างการแบ็กเทสเราห้ามเปลี่ยนระบบหรือห้ามเปลี่ยนกฎโดยเด็ดขาดห้ามยืดหยุ่นก็คือถ้ากฎบอกว่าให้เข้าแบบนี้ต้องเข้าแบบนี้ให้ออกแบบนี้ก็ต้องออกแบบนี้หรือในระหว่างทดสอบเนี่ยถ้าราคามาแตะ SL เราแค่1จุดให้เรานับว่าเราโดน SL ไปด้วยหรือแม้แต่ราคาไปไม่ถึง TP แค่1จุดเราก็ไม่นับว่ามันเป็น TP เพราะว่าในการเทรดจริงมันจะมีสิ่งที่เรียกว่าพวก spread slip rate อะไรต่างๆด้วยตรงนี้เราต้องทำให้เหมือนจริงเพื่อผลการเทรดหรือการทดสอบเนี่ยจะได้ออกมาไม่ผิดเพี้ยนนั่นเอง
โอเคครับเรามาดูตัวอย่างการแบ็กเทสเป็นระบบของกัปตันนะฮะส่วนระบบของพวกเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเงื่อนไขอะไรยังไงบาร์ยังไงเซลล์ยังไงอันนี้เราต้องไปออกแบบระบบมาก่อนนะฮะโอเคเคล็ดลับในการแบ็กเทสเป็นระบบนะฮะในการแบ็กเทสเราจะเริ่มที่1 มันก่อนครับเพื่ออะไรฮะกราฟ1 เดือนเนี่ยเพื่อที่เราจะได้วางแผนว่าเราเนี่ยแบ็กเทสตั้งแต่เดือนไหนเรากด Ultimate บวก V นะแบบนี้ใส่แท่งเทียนทีละแท่งใน1แท่งเนี่ยมันจะเท่ากับ1 เดือนเวลาที่เราเนี่ยย้อนกราฟกลับมาแบบนี้แล้วเราไปแบ็กเทสในไทม์เฟรมเล็กเหตุผลที่เราต้องเริ่มด้วย1 มันเพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องรู้กราฟล่วงหน้าว่าในไทม์เฟรม S1 M15 มันเป็นยังไงตอนนี้กัปตันอยู่ใน M1 นะฮะหรือ1 เดือนกัปตันจะย่อไป1 ชั่วโมงเราก็จะได้จุดเริ่มต้นที่เป็นเส้นvertical เส้นตรงแบบนี้นะฮะเราเห็นไหมว่ามันจะมี4 เส้นหมายความว่าตรงนี้เนี่ยจะเริ่มจาก1 เดือน2 เดือน3 เดือนเราจะแบ็กเทสได้3 ช่อง3 เดือนถ้าจบ1 ช่องก็เท่ากับ1 เดือนนั่นเองตรงนี้เนี่ยเราจะเริ่มจากตรงไหนก็ได้นะแบ็กเทสกลับไปถึงปีเท่าไหร่ก็ได้แต่มันจะมีเทคนิคอยู่ว่าเราเนี่ยต้องเริ่มจาก1 เดือนก่อนแล้วกราฟมันจะมีให้เราแบ็กเทสถ้าเราไปเริ่มจาก S4 S1 เนี่ยเราเลื่อนอย่างมากก็น่าจะเป็นปี2018 2017แต่ถ้าเราเริ่มจาก1 เดือนแล้วกดเปลี่ยนไทม์เฟรมเนี่ยมันจะแบ็กเทสปีเก่าๆได้ตัวอย่างกัปตันจะเริ่มจากตรงนี้แล้วกัน2 มีนา 2015ตรงนี้ก็กด Ultimate V กัปตันจะแบ็กเทสประมาณ3 เดือนแล้วกัปตันจะเลื่อนตรงแบ็กเทสเนี่ยกลับไปที่เส้นแรกที่กัปตันได้เลือกไว้แบบนี้ตอนนี้เราจะเห็นว่าเส้นมันติดกันแต่เดี๋ยวเราย่อไทม์เฟรมไปก่อนกัปตันจะแบ็กเทสใน EU Time Frame H1 เป็นระบบพื้นฐานของกัปตันนะฮะกัปตันจะย่อไป1 ชั่วโมงแล้วเราเนี่ยจะได้กราฟที่เป็นรูปเป็นร่างแบบนี้ขึ้นมาทีนี้เราสามารถเริ่มแบ็กเทสจากเส้น vertical ตรงนี้ได้เลยฮะเราก็กดเพลย์ไปเรื่อยๆเดี๋ยวกัปตันขออนุญาตเร่งความเร็วคลิปนะฮะเพราะมันจะนานนิดนึงแต่พวกเราจะดูเข้าใจอยู่
เคครับผมแบ็กเทสไป3เดือนนะครับผลการแบ็กเทสก็เป็นไปตามในคลิปนะฮะแล้วหลังจากที่เราแบ็กเทสเสร็จแล้วนะฮะในแต่ละเดือนเราก็บวกลบดูวินเรทอัตราชนะอะไรให้เรียบร้อยแล้วเราก็มาบันทึกการแบ็กเทสแต่ละเดือนไว้ใน TradingView ก็กด Ultimate บวก S นะฮะ Ultimate บวก S มันก็จะมีลิงก์ให้เราจะบันทึกไว้ทั้ง3เดือนแล้วก็ไปสะสมในการแบ็กเทสทำผลิตภัณฑ์อื่นๆต่อตัวอย่างการแบ็กเทสเป็นระบบก็มีประมาณนี้ครับผมเรามาดูตัวอย่างผลการแบ็กเทสของกัปตันนะฮะจะเห็นได้ว่ากัปตันเนี่ยไม่ได้มีอัตราชนะ 100% ตลอดกัปตันก็มีแพ้มีชนะมีการตกรถแต่เรามาดูผลรวมนะฮะในเดือนแรกเนี่ยกัปตันเทรดไป8ครั้งชนะไป5แพ้ไป3แต่โดยรวมแล้วเนี่ยมี RR ถึง15 RR ใน1เดือนนะฮะเดือนที่2เนี่ยเทรดน้อยลงเพราะว่าเขาเรียกว่าเทรดเซตอัพเนี่ยมันไม่เข้าระบบกัปตันนะมันเข้าน้อยก็เทรดไป4ครั้งชนะไป2แพ้ไป2ก็วินเรท50-50แต่ตกรถเนี่ยถึง4ครั้งเลยรอการรีเทสราคาไม่กลับมาตกรถถึง4ครั้งแต่โดยรวมเนี่ยกัปตันยังชนะอยู่ที่ 6.12 RR แล้วมาดูเดือนสุดท้ายเมื่อกี้นะฮะเทรดไป5ครั้งฮะชนะไปแค่2แพ้ไปถึง3ตกรถไป2แพ้มากกว่าชนะแต่โดยรวมเนี่ยผลกำไรเนี่ยยังบวกอยู่เพราะว่าได้ RR มาช่วยนั่นเองยังชนะรวมอยู่ที่ 3.4 RR ทั้ง3เดือนก็รวมกันแล้วเนี่ยเราได้กำไรมากกว่าขาดทุนเราจะเห็นได้ว่าการเทรดที่แท้จริงเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องชนะตลอดแค่เราเนี่ยทำตามระบบไม่ได้แต่ตรงนี้ในการแบ็กเทสเนี่ยมันก็ไม่ได้บอกอะไรเรามากมายเนาะจนกว่าเราจะนำไป forward test อีกทีหนึ่งแต่ถ้าเราไม่แบ็กเทสเราจะไม่รู้สิ่งนี้เลยฮะว่าระบบเราเป็นยังไงแล้วมีวิธีเข้ามีวิธีออกยังไงคือเมื่อกี้มันเป็นระบบกัปตันเป็นระบบหนึ่งที่แบ็กเทสให้ดูส่วนเพื่อนๆเนี่ยต้องมีระบบเทรดก่อนนะต้องมีเงื่อนไขการเข้าเทรดออกเทรดการเลื่อน SL การอะไรต่างๆเมื่อกี้กัปตันไม่มีการเลื่อน SL นะเป็นการเพียวแบ็กเทสไปเฉยๆเราก็จะแยกกันอีกทีนึงเดี๋ยวในคลิปต่อๆไปกัปตันจะมาสอนการออกแบบระบบเทรดนะฮะยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมเป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับคลิปวิดีโอเทคนิคการแบ็กเทสในวันนี้ถ้าเราได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆแล้วมีประโยชน์ต่อการเทรดของพวกเรากัปตันขอแค่ให้เราเนี่ยพิมพ์คอมเมนต์คำว่าขอบคุณแล้วกดไลค์วิดีโอคลิปนี้ให้หน่อยกัปตันจะได้ทำมาให้พวกเราบ่อยๆและขอขอบคุณผู้สนับสนุนของวิดีโอนี้ด้วยนะฮะ Broker My Trade ถ้าเราอยากจะเปิดบัญชีสามารถคลิกลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะฮะสวัสดีครับ